มสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียมหรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU Wisdom TV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Storeสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Wisdom Station นะคะรายการข่าวสารสาระทางสถานีความรู้จากคุ้มพลังแห่งปัญญาค่ะและวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเรา2คนดิฉันวราพรแสนสุขค่ะและดิฉันสุประวีทองแดงค่ะซึ่งในทุกๆวันนะคะรายการของเราก็จะมีการนำนะคะกระแสข่าวหรือว่าข่าวอัปเดตต่างๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะโดยเฉพาะวันนี้นี่ถือว่าเป็นข่าวร้อนมากๆหลายๆคนนะคะมีการโพสต์อัพสเตตัสใน Facebook นี่เยอะจริงๆนี่ก็คือในเรื่องของน้ำท่วมนั่นเองใช่เพราะว่าช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากทั่วทุกภาคกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งข่าวแรกในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝนตกนั่นเองค่ะโดยวันนี้นะคะช่วงบ่ายนะคะก็ได้เกิดฝนตกหนักทั่วกรุงเทพมหานครโดยกองบังคับการตำรวจนะคะจราจรเนี่ยเขาก็ได้มีการแจ้งข่าวค่ะว่าตอนนี้นะคะน้ำเนี่ยได้ท่วมขังบนถนนรัชดาภิเษกนะคะทั้งขาเข้าและขาออกก็ทำให้นะคะตอนนี้เนี่ยรถยนต์นะคะสามารถเคลื่อนตัวได้ช้าลงค่ะแล้วก็ยังมีน้ำท่วมขังนะคะเสมอทางเท้าอยู่บริเวณแยกเทียมร่วมมิตรโดยระยะทางเนี่ยยาวประมาณถึง200 เมตรเลยทีเดียวค่ะขณะที่พื้นที่โดยทั่วไปของกรุงเทพมหานครนะคะมีฝนตกก็ได้แก่นะคะถนนรามคำแหงถนนพระราม 4 ถนนราชดำริถนนลาดพร้าวทำให้ถนนเปียกลื่นอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจึงขอประชาสัมพันธ์นะคะให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนได้ทราบว่าหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเส้นทางต่างๆและสภาพการจราจรเพิ่มเติมนะคะและก็สามารถแจ้งอุบัติเหตุจราจรคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถสอบถามและก็แจ้งได้ที่เบอร์1197ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยล่ะค่ะโดยทางบังคับการจราจรนะคะเขาก็ยังแจ้งถนนที่ยังมีน้ำท่วมขังนะคะก็มีดังต่อไปนี้ค่ะเส้นทางแรกนะคะถนนเพชรบุรีขาเข้าหน้าพรรคเพื่อไทยถึงแยกอโศกนะคะเสมอขอบทางเท้าที่2นะคะก็คือถนนอโศกมนตรีแยกอโศกเพชรถึงแยกอโศกสุขุมวิททุกช่องทาง3นะคะก็คือซอยสวนพลูท่วมทั้งซอย4ซอยอสมทนะคะท่วมสูงสุดถึง30เซนติเมตร5ค่ะถนนสุขุมวิทขาเข้าตั้งแต่โรงแรมแลนด์มาร์คนะคะถึงด่านเพลินจิต6ซอยร่วมฤดีถนนเพลินจิตนะคะก็ท่วมสูงถึง10เซนติเมตรทางที่7นะคะก็คือหน้าสน.ดินแดงค่ะถนนไมตรีเสมอขอบทางเท้านะคะ8ถนนอโศกดินแดงจากแยกแม่พระค่ะถึงใต้ด่วนดินแดงเสียไป1เลนนะคะก็คือเลนซ้ายนั่นเอง9นะคะก็คือใต้ทางด่วนสุรวงศ์เสมอฟุตบาทจากแยกทรัพย์ถึงโรงแรมตะวันนารามาดานะคะ10ค่ะถนนพระราม 1หน้าโตคิวถึงสนามกีฬาแห่งชาติน้ำก็ท่วมเสมอทางเท้านะคะ11ก็คือถนนบรรทัดทองซอยจุฬานะคะ5ถึงแยกเจริญผลเสมอทางเท้า12ถนนพระราม 4จากศาลแรงงานค่ะถึงแยกมหานครน้ำก็เสมอทางเท้าเช่นกันและ13นะคะก็คือถนนรัชดาค่ะตั้งแต่ห้วยขวางถึงพระราม 9ทุกช่องทางเลยทีเดียวจึงขอประชาสัมพันธ์นะคะให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนได้ทราบหากนะคะต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเส้นทางต่างๆและสภาพการจราจรเพิ่มเติมรวมไปถึงการแจ้งอุบัติเหตุจราจรนะคะก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าสามารถแจ้งได้ที่เบอร์1197ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยอย่างไรก็ตามนะคะทางกรุงเทพมหานครก็ขอแจ้งเตือนให้ประชาชนค่ะเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนและลมกระโชกแรงพร้อมแจ้งทุกสำนักงานเขตนะคะให้ดูแลความมั่นคงแข็งแรงของป้ายโฆษณาเพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วยค่ะค่ะจากภาพที่เห็นนี่ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าตกใจเหมือนกันเนาะนะคะก็ไม่แปลกละที่ใครๆก็ต้องแชร์กันในโลกโซเชียลเพราะว่าน้ำท่วมสูงมากแล้วก็เหมือนกับว่าท่วมแบบฉับพลันด้วยเพราะว่าหลายๆคนยังไม่ทันตั้งตัวเลย
น้ำก็เข้ามาในรถละใช่ทุกคนจะแบบว่าตกใจมากเพราะว่าตอนนี้นะคะถือได้ว่าเขาเรียกว่าการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการขุดลอกท่อระบายน้ำในช่วงก่อนที่จะหน้าฝนแต่นี่มันคือหน้าร้อนไงแต่ฝนตกใช่ค่ะก็เลยทำให้ทั่วทุกภาคนะคะตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือภาคตะวันออกต่างๆนะคะตอนนี้รู้สึกว่าจะเจอพายุแรงมากใช่แล้วล่ะเพราะว่ามีลูกเห็บตกลงมาด้วยนะคะก็ถือว่ารุนแรงน่าดูก็ต้องระมัดระวังอันตรายในช่วงนี้ด้วยเพราะว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยไม่ใช่แค่ฝนตกธรรมดาเพราะว่าเขาจะมีลมฝนเนี่ยที่พัดกระหน่ำค่อนข้างแรงถ้าหากว่าใครอยู่ใกล้ๆอะไรที่เป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงหรือว่าป้ายโฆษณาก็ต้องหลบนิดนึงเนาะนะคะสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านลองเช็คเส้นทางกันก่อนละกันนะคะว่าแต่ละเส้นทางเนี่ยเรายังสามารถเดินทางได้สะดวกอยู่หรือเปล่าถ้ายังไม่มีธุระอะไรก็ชะลอการเดินทางเอาไว้ก่อนละกันเนาะใช่ค่ะแล้วยังไงนะคะคุณผู้ชมก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะใช่ค่ะเอาละค่ะเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันบ้างนะคะข่าวนี้นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะกับการกระชับมิตรนะคะระหว่างไทยแล้วก็จีนค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะทางด้านของกองทัพอากาศมีการต้อนรับหมู่บินผ่านแผลงออกัสเฟิร์สซึ่งก็มาจากกองทัพอากาศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะซึ่งในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นในโอกาสครบรอบ40 ปีนะคะความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนั่นเองค่ะเครื่องบินขับไล่แบบ J10 ประจำหมู่บินผ่านแผลงออกัสเฟิร์สของกองทัพอากาศสาธารณรัฐประชาชนจีน7เครื่องค่ะบินเกาะหมู่เหนือน่านฟ้ากองบิน6ดอนเมืองแล้วก็ร่วมบินถ่ายภาพทางอากาศกับเครื่องบินขับไล่กริปเพนของกองทัพอากาศไทยนะคะและในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนครั้งนี้ค่ะในการครบรอบ40 ปีและในครั้งนี้ก็ยังมีนักบินขับไล่จีนถึง2 นายร่วมทำการบินอีกด้วยค่ะซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่หมู่บินผัดแผลงออกัสเฟิร์สจากสาธารณรัฐประชาชนจีนได้มีการบินเหนือน่านฟ้าไทยในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตซึ่งตอนนี้ก็ครบรอบ40 ปีแล้วก็นับเป็นครั้งแรกนะคะที่เรายังได้เห็นศักยภาพของกองทัพอากาศยานจีนที่มีนักบินขับไล่หญิงนะคะร่วมในการบินครั้งนี้ถึง2 นายด้วยกันสำหรับหมู่บินออกัสเฟิร์สของจีนนะคะถือว่าเป็นหมู่บินผ่านแผลงที่กองทัพอากาศจีนมีการจัดตั้งขึ้นโดยมีการใช้ชื่อตามวันก่อตั้งของกองทัพปลดปล่อยแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน1 สิงหาคม 2470และปัจจุบันค่ะมีเครื่องบินลำเลียงอิลยูชิน67แล้วก็เครื่องบินขับไล่ J10 ซึ่งก็เป็นเครื่องบินที่จีนมีการพัฒนาและผลิตขึ้นเองประจำการโดยเครื่องบิน J10 นะคะมีสมรรถนะเป็นเครื่องบินขับไล่ในยุค 4.5 ซึ่งก็เป็นยุคเดียวกันกับเครื่องบินกริปเพนของไทยค่ะที่ผ่านมาหมู่บินออกัสเฟิร์สนะคะก็มีการทำการบินเฉพาะภายในประเทศและในวันนี้ค่ะจีนมีการขยายบทบาทของออกัสเฟิร์สโดยเป็นตัวแทนมิตรภาพแล้วก็แสดงศักยภาพทางการบินให้มากขึ้นด้วยนะคะด้วยการมีนักบินขับไล่หญิงร่วมทำการบินและก็มีการแสดงบินในต่างประเทศครั้งแรกที่ประเทศรัสเซียค่ะเมื่อปี 2556 และก็นะคะในครั้งที่ 2ในงานนิทรรศการด้านอาวุธแล้วก็การแสดงการบินนานาชาติหรือว่าลิมา 2015 โดยล่าสุดนะคะที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียค่ะก็เริ่มขึ้นในระหว่างวันที่ 17-20 มีนาคมที่ผ่านมาโดยครั้งนี้ก็ถือโอกาสมาแวะพักจอดที่ประเทศไทยเพื่อขอสนับสนุนลานจอดและอุปกรณ์ภาคพื้นระหว่างการเดินทางไปและก็กลับเกาะลังกาวีค่ะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มีเครื่องบินขับไล่จากจีนเดินทางมายังประเทศไทยซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่แล้วก็สะท้อนให้เห็นในด้านของสัญลักษณ์ถึงมิติความสัมพันธ์ของทหารอีก9ของไทยแล้วก็ประเทศชาติมหาอำนาจอย่างจีนค่ะในขณะที่กระทรวงกลาโหมของไทยเองก็ยังมีการขยายความสัมพันธ์ทางทหารนะคะหลังจากที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการเดินทางจีนนะคะเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มีข้อตกลงนะคะว่าจะมีการฝึกร่วมกันระหว่างกองทัพอากาศหลังจากกองทัพบกแล้วก็กองทัพเรือของไทยจีนได้มีการจัดการร่วมกันเป็นผลสำเร็จมาแล้วนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นภาพที่ดูแล้วก็
น่าประทับใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมิตรระหว่างไทยกับจีนนะคะใช่แล้วล่ะค่ะเมืองพี่เมืองน้องนะคะสำหรับ2ชาติค่ะมีความผูกพันมาเป็นยาวนานโดยเฉพาะความผูกพันนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีครบถึง40ปีกันแล้วใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายหรือว่าด้านธุรกิจต่างๆเนี่ยค่ะประเทศไทยกับประเทศจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองคู่ค้าที่มีความเป็นมายาวนานใช่ค่ะเอาละค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ป่าค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะในวัดป่าหลวงตาบัวค่ะจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากนะคะที่มีกรณีว่าสัตวแพทย์นะคะเขาได้มีการบอกว่าเสือสูญหายไป3ตัวนั่นเองค่ะตัวแทนจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะเขาก็ได้มีการประชุมร่วมกับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่3เพื่อติดตามกรณีนายสัตวแพทย์สมชัยวิเศษมงคลชัยค่ะอดีตเจ้าหน้าที่จิตอาสาดูแลเสือในวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโนก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าเสือที่อยู่ในความดูแลของทางวัดหายไป3ตัวเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหลังจากการประชุมกรมอุทยานแห่งชาตินะคะสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้นายชาติชายสีแพ้วนะคะหัวหน้าสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่1เข้าตรวจสอบค่ะที่อยู่ความดูแลนะคะของทางวัดว่ามีจำนวนตามข้อมูลที่ได้ตรวจสอบล่าสุดหรือไม่หากพบว่าหายไปจริงก็จะทำการนะคะแจ้งความทันทีเพื่อให้ตำรวจตรวจสอบว่าเสือของกลางเนี่ยได้สูญหายไปได้อย่างไรโดยเบื้องต้นนะคะข้อมูลที่ทางกรมอุทยานค่ะได้มีการเข้าสำรวจครั้งล่าสุดภายในวัดเนี่ยก็มีการพบเสือในความดูแลทั้งหมดนะคะ151ตัวฝังไมโครชิปแล้วนะคะ143ตัวที่เหลือก็อยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งจะนำข้อมูลที่ได้มานะคะประกอบกับข้อร้องเรียนที่เกิดขึ้นด้วยค่ะอันนี้ก็ต้องมีการจับตามองกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีการดำเนินการไปได้อย่างไรเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นความไม่เหมาะสมหรือเปล่าวัดไม่น่าที่จะมีสัตว์ป่าจำนวนมากขนาดนี้นะคะแต่ว่าทางวัดเองเนี่ยก็บอกว่ามีการยื่นเรื่องนะคะเพื่อที่จะนะคะเปิดเป็นสวนสัตว์อยู่แล้วแต่ว่ายังกระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นค่ะและทีนี้คือด้วยเป็นสัตว์ที่ดูดุร้ายด้วยชาวบ้านก็เลยจะใช่หลุดไปไหนไม่รู้ก็ต้องคอยติดตามดูอีกทีนึงนะคะว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาจะมีการตรวจสอบในด้านไหนบ้างนะคะค่ะเอาละค่ะเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันบ้างละกันค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะก็เป็นรายงานที่ฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยสบายใจนะสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยรวมถึงนะคะรัฐบาลญี่ปุ่นเองด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของการรายงานจาก Japan Times ค่ะมีการรายงานนะคะว่าจำนวนชาวต่างชาตินะคะที่ไปอยู่อาศัยจนเกินอายุของวีซ่าในญี่ปุ่นเนี่ยครั้งนี้ถือว่ามีตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นแล้วก็พุ่งสูงนะคะที่สุดในรอบ20ปีอีกด้วยค่ะจากการนับสถิตินะคะเมื่อมกราคมปีนี้เทียบกับมกราคมปีที่ผ่านมาค่ะโดยตัวเลขของผู้ฝ่าฝืนวีซ่านะคะในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ 67,000 คนสูงขึ้น 1.6% จากปีที่แล้วค่ะโดยไทยนะคะรั้งเป็นอันดับที่3ตามด้วยตัวเลขผู้ฝ่าฝืนอยู่ที่ 5,277 คนตามหลังจากเกาหลีมากที่สุดซึ่งก็เป็นอันดับที่1อยู่ที่จำนวน 13,634 คนค่ะส่วนอันดับ2นะคะเป็นชาวจีน8,647 คนค่ะซึ่งสถิติผู้ฝ่าฝืนจากประเทศไทยสูงถึงนะคะ 20.2% ในขณะเดียวกันเวียดนามก็มีผู้ฝ่าฝืนเพิ่มขึ้นนะคะ 66.8% ทีเดียวค่ะสำหรับผู้ฝ่าฝืนนะคะซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยจำนวนมากมักจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขอวีซ่าสำหรับการท่องเที่ยวระยะสั้นอันเป็นโครงการที่นายอาเบะนะคะได้มีการนำมาใช้ในเดือนกรกฎาคมปี 2013 โดยหวังว่าจะมีการใช้ธุรกิจท่องเที่ยวในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของญี่ปุ่นซึ่งก็ทำให้จำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่เข้ามาพำนักในระยะสั้นจากไทยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง 48% เลยละค่ะโดยในปี 2014 นะคะมีนักท่องเที่ยวจากไทยมากถึง 630,000 คนค่ะในขณะที่ผู้ฝ่าฝืนที่มาจากเวียดนามจากการเพิ่มขึ้นของนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วก็นักเรียนที่เป็นนักศึกษาฝึกงานนะคะซึ่งก็อยู่เกินกำหนดของวีซ่าค่ะ
และในปี 1993 นะคะเคยมีผู้ที่ฝ่าฝืนทุกสัญชาติรวมกันสูงถึง 298,646 คน ก่อนที่จะมีการปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะคะจนเหลือต่ำกว่า 60,000 คนในปี 2014 ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากความพยายามของเจ้าหน้าที่ในการกำจัดปัญหาคนหลบหนีเข้าเมืองซึ่งก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2004 ค่ะโดยญี่ปุ่นเองก็มีการตั้งเป้านะคะที่จะลดตัวเลขผู้ฝ่าฝืนกว่า 200,000 รายให้เหลือเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นในขณะที่ญี่ปุ่นมีตัวเลขชาวต่างชาติพักอาศัยในประเทศทั้งหมดนะคะ 2.12 ล้านคนแล้วก็เพิ่มขึ้น 2.7% นะคะจากปีที่แล้วและถือว่าเป็นครั้งที่2ค่ะที่มีการขยายตัวของชาวต่างชาติที่พักอาศัยในระยะยาวนับตั้งแต่เกิดวิกฤตนะคะนิวเคลียร์ในฟุกุชิมะในปี 2011 ซึ่งก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้นะคะแสดงให้เห็นว่าชาวต่างชาติเนี่ยเริ่มที่จะลดความกังวลจากปัญหาดังกล่าวไปแล้วก็ได้ด้วยก็ดูแล้วเป็นตัวเลขที่น่าตกใจจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าอยู่เกินวีซ่าแบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันเนาะใช่ค่ะก็ถ้าหากว่าอยู่เกินมากๆอย่างนี้แล้วก็มีการลักลอบเข้าไปทำงานผิดกฎหมายแบบนี้สำหรับเราปกติทั่วไปเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดาที่ปฏิบัติตามกฎอาจจะเข้าประเทศยากก็ได้เมื่อก่อนพี่เคยไปตอนที่สมัยยังต้องมีการขอหนังสือเดินทางเข้าบ้านเขายากนะยิ่งเป็นผู้หญิงไทยไปกันเองยิ่งยากยากมากใช่ค่ะก็ถือว่าไม่ว่าบางคนเนี่ยอยู่เกินแล้วก็เกิดอาการเครียดเหมือนกันเพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่แล้วแบบไม่มีเงินกลับบ้านอ่ะเราก็ต้องเข้าใจก็ต้องไปแอบทำงานใช่เป็นแบบโรบินฮูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไม่ค่อยโอเคนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าสะท้อนมองอีกมุมนึงนั่นก็หมายความว่านักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยอาจจะมองในเรื่องของความปลอดภัยในวิกฤตนิวเคลียร์ในญี่ปุ่นว่าตอนนี้เนี่ยมันเบาบางลงแล้วก็กล้าเข้าในประเทศเพราะว่าตอนนั้นที่มีสึนามิใหม่ๆแล้วก็โรงงานนิวเคลียร์เนี่ยระเบิดก็จะเห็นว่าใครๆก็ไม่กล้าไปญี่ปุ่นไม่กล้าตกใจกันใช่ไม่กล้าแม้กระทั่งทานอาหารญี่ปุ่นใช่เพราะว่าจะมีสารนู่นสารนี่เยอะแยะไปหมดนะคะเอาละค่ะก็ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันช่วงนี้นะคะถ้าใครนะคะจะไปท่องเที่ยวนะคะก็เตรียมตัวได้เลยค่ะเพราะว่าดอกซากุระค่ะได้มีการบานขึ้นมาแล้วนะคะโดยก็มีการผลิบานนะคะเป็นทางการแล้ววันแรกด้วยนะคะก็คือเมื่อวานนี้ค่ะโดยใครนะคะที่จะท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีโอกาสนะคะได้ไปสัมผัสถึงนะคะดอกซากุระที่บานออกมาอย่างสวยงามตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันแรกค่ะที่ดอกซากุระในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเริ่มผลิบานอย่างเป็นทางการก็ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนะคะหลั่งไหลเข้ามาชมความสวยงามตระการตาของดอกซากุระในสวนนะคะในศาลเจ้ายาสุคุนิค่ะซึ่งเป็นตัวชี้วัดการผลิบานของดอกซากุระโดยปีนี้นะคะดอกซากุระเนี่ยบานเร็วกว่าทุกปีที่ผ่านมาถึง3วันโดยเฉลี่ยและบานเร็วกว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ2วันปกติดอกซากุระในกรุงโตเกียวนะคะจะผลิบานนานประมาณ1สัปดาห์ถึง10วันก่อนจะร่วงโรยทำให้ช่วงนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนและก็ชมความสวยงามของดอกซากุระกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวละค่ะค่ะอันนี้นี่ถือว่าเป็นจุดขายของญี่ปุ่นเลยนะ ใช่ค่ะเพราะว่านะคะเป็นอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นได้ดีทีเดียวเป็นดอกไม้ที่สวยจริงๆนะคะแล้วคุณผู้ชมเนี่ยถ้าอยากจะไปหรือว่าพี่เอเนี่ยอยากจะไปก็ต้องรีบไปเลยนะคะเดี๋ยวมันจะร่วงโรยซะก่อนพฤษภาเนาะใช่ค่ะค่ะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะจะเป็นเรื่องราวความมหัศจรรย์กับความสามารถนะคะที่มหัศจรรย์มากๆค่ะของเด็กชายตัวน้อยๆนะคะอายุเพียงแค่9 ขวบเท่านั้นเองค่ะเขาเป็นเด็กผู้ชายนะคะที่มีความสามารถที่ถือว่ามีความมหัศจรรย์เพราะว่าเขาเป็นนักเปียโนที่สามารถโชว์เพลงได้อย่างมืออาชีพแต่ว่าเขามีความบกพร่องทางด้านของสายตาค่ะเด็กชายวัย9 ขวบนะคะซึ่งมาจากสกอตแลนด์ค่ะนั่นก็คือโจเซ่อังเรมอนทาโนนะคะเขาเกิดมาพร้อมกับดวงตาที่ไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยค่ะดวงตาของเขาบอดสนิทไม่สามารถรับรู้ได้แม้กระทั่งแสงหรือว่าอะไรก็ตามแต่แล้วเขากลับเป็นนักเปียโนที่สุดยอดมากๆจนทำให้ใครที่เห็นต้องทึ่งแล้วก็ปรบมือให้เพราะว่ามันไม่ธรรมดามากๆค่ะ
โดยโจเซ่กล่าวว่าเขาเริ่มหัดเล่นเปียโนตอนอายุ4 ขวบหลังจากที่ได้ฟังเพลงจาก DVD แล้วก็อยากที่จะสร้างเสียงเพลงให้เหมือนกันกับที่เขาได้ฟังมาและทักษะด้านเปียโนของเขายังสามารถพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดค่ะด้วยความสามารถของเขายังได้รับการยอมรับอย่างมากและยังได้รับเชิญให้ร่วมแสดงในหอประชุมของธนาคารโลกที่กรุงวอชิงตันดีซีในสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกด้วยโดยโจเซ่ก็มีการเลือกเพลงบรรเลงของท้องถิ่นของเขามาแสดงเพื่อให้ผู้คนได้หวนรำลึกถึงวัฒนธรรมของลาตินอเมริกาในครั้งที่แสดงด้วยล่ะค่ะถึงแม้ว่าร่างกายจะบกพร่องนะคะแต่ว่าก็Para que puedan cumplir sus sueños, los otros niños del mundo deben esforzarse, deben practicar. Si no tienen esas cosas...ถึงร่างกายจะบกพร่องแต่ด้วยความที่เขามีพรสวรรค์เนี่ยก็ต้องยกนิ้วให้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเป็นเด็กที่เก่งจริงๆค่ะแค่9 ขวบเท่านั้นเองใช่ค่ะขนาดเด็กๆนะคะมาเล่นเปียโนเนี่ยก็ถือว่ายากแล้วเพราะว่าตัวก็จะเล็กเนาะเพราะว่าต้องมีการใช้อวัยวะหลายๆส่วนในการที่จะนะคะเล่นดนตรีชนิดนี้แต่ว่าเขาสามารถที่จะเล่นออกมาได้ดีค่ะแล้วก็เราก็ได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองนั่นก็คือว่านะคะความพยายามเนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ได้เสมอฉะนั้นเราอาจจะมีความสมบูรณ์ที่มากกว่ามีโอกาสที่มากกว่าก็อย่าลืมละทิ้งความพยายามนะคะค่ะและช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าในช่วงของ Wisdom Close Up นะคะวันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมมาฝากกันค่ะแต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่2ของรายการนะคะในช่วงของ Wisdom Close Up ค่ะอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงแรกนะคะว่าศิลปะวัฒนธรรมนะคะวันนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวค่ะความโดดเด่นนะคะของศิลปะมวยไทยโบราณนะคะจะมีความเป็นมายังไงนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะด้วยเอกลักษณ์การต่อสู้ที่มีความเข้มแข็งและอ่อนโยนจึงเป็นความโดดเด่นของมวยไทยโบราณศิลปะการต่อสู้ที่สืบต่อมายาวนานซึ่งทุกกระบวนท่าของมวยไทยยังแฝงหลักคิดในการดำเนินชีวิตอีกด้วยมวยไทยนับเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติอย่างหนึ่งที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นอาจกล่าวได้ว่ามวยไทยนั้นเกิดพร้อมกับชาติไทยเลยก็ว่าได้ในเบื้องแรกนั้นการฝึกฝนมวยไทยก็เพื่อจะใช้ต่อสู้กับข้าศึกศัตรูเมื่อบ้านเมืองสงบร่มเย็นชาวไทยก็หาได้ว่างเว้นจากการฝึกมวยไทยเพียงแต่เปลี่ยนจากการฝึกเพื่อประกอบการทำสงครามมาฝึกเพื่อการแข่งขันและแสดงศิลปะการต่อสู้ในโอกาสต่างๆในประวัติศาสตร์มวยไทยนั้นเรื่องที่มักกล่าวขานต่อๆกันมาก็ได้แก่เรื่องพระเจ้าเสือและนายขนมต้มพระเจ้าเสือทรงโปรดปรานศิลปะมวยไทยเป็นอย่างมากและพระองค์เองก็ทรงใช้พระนามแฝงและปลอมแปลงพระองค์เป็นสามัญชนไปแข่งขันชกมวยกับข้าราชการบริพารอยู่เรื่อยๆสำหรับนายขนมต้มก็เป็นเฉลยศึกที่ถูกกวาดต้อนไปอยู่พม่าสมัยกรุงศรีอยุธยานายขนมต้มก็ได้ต่อสู้กับพม่าด้วยมือเปล่าและสามารถล้มพม่าได้ถึง90 คนจนกษัตริย์พม่าเอ่ยชื่นชมว่ามวยไทยนี้มีพิษสงรอบตัวนักแม้มีเพียงมือเปล่าก็สามารถเอาชนะศัตรูได้นับ10
นอกจากมวยไทยจะใช้หมัดเท้าเข่าศอกเป็นอาวุธประจำตัวแล้ววิธีเพิ่มพิษสงของมวยไทยอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ผ้าดิบหรือเชือกชุบแป้งให้แห้งจนแข็งนำมาพันรอบหมัดให้เกิดเป็นปุ่มคมแข็งที่เรียกว่ามวยคาดเชือกเมื่อสัมผัสคู่ต่อสู้เพียงเฉียดๆก็อาจทำให้เลือดตกยางออกได้และยังมีการคิดค้นฝึกฝนท่าทางการต่อสู้ที่ผสมผสานการใช้หมัดเท้าเข่าศอกเรียกว่าแม่ไม้มวยไทยแม่ไม้มวยไทยนี้แล้วแต่ครูมวยจะคิดค้นดัดแปลงขณะนี้ไม่น้อยกว่า100 กลเมื่อคิดได้แล้วก็ตั้งชื่อให้จำง่ายส่วนใหญ่มักจะสัมพันธ์กับวรรณคดีเอกเรื่องรามเกียรติ์หรือสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัวเช่นนางมนโทนั่งแท่นกวางเหลียวหลังเป็นต้นท่วงท่าการรับลูกเตะด้วยมือพร้อมบิดและดึงขาฝ่ายตรงข้ามให้เสียหลักอย่างท่าดำนาไม้เกรดมวยไทยที่ประยุกต์มาจากการปักต้นข้าวในผืนนาหรือการสับศอกใส่คู่ต่อสู้ซึ่งแท้จริงแล้วมาจากความเคยชินของท่าใช้พร้าตัดกิ่งไม้ส่วนหนึ่งในไม้มวยโคราชศิลปะการต่อสู้โบราณที่นอกจากเป็นเอกลักษณ์มวยจากอีสานยังบ่งบอกถึงวิถีชีวิตท้องถิ่นมวยไทยถือได้ว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ที่ปรากฏในตำราพิชัยสงครามมาตั้งแต่สมัยอยุธยาโดยมวยแต่ละชนิดจะมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันอย่างมวยโคราชจะเน้นบุกด้วยการเตะที่รวดเร็วและหมัดเหวี่ยงวงกว้างที่หนักหน่วงหรือมวยชัยยาที่เน้นการย่าง3 ขุมป้องกันตัวกลยุทธ์และชั้นเชิงแต่ละมวยยังแฝงหลักคิดการดำเนินชีวิตและการจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้าอย่างมีสติด้วยความโดดเด่นของลีลาแม่ไม้มวยไทยนี้ทำให้ผู้ที่สนใจเรียนรู้ไม่ได้มีแค่คนในประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังมีชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยที่ชื่นชอบซึ่งมีไม่มากนักที่จะศึกษาจนเข้าใจถึงวัฒนธรรมมวยไทยในแบบศิลปะที่มากกว่าการชกแข่งขันบนเวทีความรู้ในศิลปะมวยไทยโบราณปัจจุบันมีผู้รู้จริงเหลือไม่มากจึงทำให้มีการจัดพิธีไหว้ครูมวยโบราณทั้ง5 สายเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญรวมถึงกระทรวงวัฒนธรรมยังได้ขึ้นทะเบียนมวยไทยเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาติและส่งเสริมให้มีการบรรจุในหลักสูตรการศึกษาทั้งโรงเรียนในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดรวมถึงในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อให้ความรู้ศิลปะวัฒนธรรมโบราณถูกนำไปศึกษาและต่อยอดต่อไปในอนาคตค่ะศิลปะมวยไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นกีฬาประเภทหนึ่งก็ว่าได้นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่เอเราก็จะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยไปหัดเรียนมวยไทยเหมือนกันใช่เข้ายิมกันแล้วหลังจากเข้าฟิตเนสกันเดี๋ยวนี้สาวๆก็เลือกที่จะเข้ายิมเพราะว่ามีประโยชน์ทั้งร่างกายแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะใช้ป้องกันตัวด้วยและที่สำคัญค่ะกับเอกลักษณ์นะคะสำหรับมวยไทยเนี่ยก็ยังทำให้นะคะชาวต่างชาติจากทั่วโลกนะคะชื่นชมมวยไทยแล้วก็รักมวยไทยมาเรียนมวยไทยกันมากมายเลยจริงๆค่ะถ้ามีโอกาสนะคะออยก็อยากจะไปเรียนเหมือนกันต้องลองดูนะคะเอาละค่ะแต่ว่าในช่วงต่อไปค่ะในช่วงของ RSU Society นะคะวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญที่เก่งมากๆนะคะเพราะว่าเธอค่ะได้สามารถนะคะเข้าร่วมโครงการค่ะในระดับนานาชาติมาแล้วด้วยนะคะเพิ่งผ่านพ้นมาหมาดๆเองเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าความน่าสนใจในโครงการที่เกิดขึ้นเป็นมาอย่างไรบ้างช่วงหน้ามาติดตามชมกันค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการของเราค่ะกับในช่วงของ RSU Society นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะกับนักศึกษาในระดับปริญญาโทค่ะที่มีโอกาสนะคะได้เข้าร่วมโครงการในระดับนานาชาติเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งนะคะนักศึกษาท่านนี้ค่ะก็เป็นนักศึกษาในระดับปริญญาโทนะคะกับสถานด้านของสถาบันการทูตและการต่างประเทศมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะซึ่งเธอได้มีโอกาสนะคะที่จะได้เข้าร่วมแล้วก็ได้รับการคัดเลือกนะคะจากสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้นนะคะในโครงการ Y Series United นะคะ for Peace 2015 นะคะเมื่อวันที่ 18 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมานี่เองนะคะซึ่งก็เกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์ค่ะทางด้านของเมืองทาเคเต้นะคะซึ่งงานนี้นะคะจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะกับแขกรับเชิญของเราค่ะนั่นก็คือคุณเพียงฝันดอลเลาะนะคะหรือว่าน้องโซเดียค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็ต้องขอต้อนรับน้องโซเดียคนเก่งของเราก่อนนะคะใช่ค่ะซึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นเกียรติมากๆด้วยเพราะว่าเราได้รับคัดเลือกจากทางด้านของสถานเอกอัครราชทูตของสหรัฐในครั้งนี้ด้วยนะคะอยากจะให้กล่าวถึงความเป็นมาเป็นไปของโครงการที่เราได้ไปร่วมในครั้งนี้ดีกว่าค่ะโครงการนี้มีชื่อว่า Y Series United for Peace 2015 นะคะคืออันดับแรกต้องอธิบายก่อนว่า Y Series เนี่ยมาจากคำว่า Young Southeast Asian Leader Initiative ก็คือนำเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการเสริมสร้างศักยภาพผู้นำซึ่งเน้นในเรื่องของการสร้างกระบวนการสันติภาพและก็การจัดการกับปัญหาความขัดแย้งนี้ค่ะก็คือนำเยาวชนจากหลักๆมาจากตัวแทนประเทศจากฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและก็ประเทศไทยค่ะก็คือมี3ประเทศที่ได้เข้าร่วมนะคะแล้วตอนที่ได้เข้าร่วมเนี่ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างอะคะก็ตอนที่รู้ว่าตัวเองได้รับเลือกก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ไม่นึกว่าตัวเองจะได้เหมือนกันค่ะเราเป็นตัวแทนของประเทศไทยคนเดียวหรือว่ามีทีมด้วยคะมีเป็นทีมอะค่ะแล้วก็มาจากส่วนต่างๆอย่างนี้ค่ะค่ะก็มีทั้งหมดที่ไปในครั้งนั้นกี่คนคะ10 คนค่ะ10 คนก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะคะแล้วการประชุมในครั้งนี้ที่ฟิลิปปินส์นะคะเขาจัดขึ้นเพื่ออะไรอะคะก็อย่างที่บอกโครงการนี้เน้นในเรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพผู้นำในเรื่องของกระบวนการสันติภาพจัดมาเพื่อที่จะเน้นให้กลับไปนำไปใช้จริงประยุกต์ใช้ในพื้นที่ได้ค่ะและอย่างนี้เราได้รับประโยชน์อะไรกลับมาที่จะสามารถที่นำมาประยุกต์ใช้กับสันติภาพในบ้านเราบ้างได้มากนะคะก็คือตัวเดียเองเนี่ยมาจากจังหวัดนราธิวาสที่หลายๆคนรู้กันดีว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับมีความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่ก็เลยพอได้รับการคัดเลือกเข้าไปร่วมแล้วก็ทางทีมงานทางวิทยากรได้บรรยายแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากข้อมูลของวิทยากรที่ให้มาแล้วก็คิดว่าน่าจะมาประยุกต์ใช้ได้จริงค่ะค่ะแล้วในการประชุมในครั้งนี้ค่ะเขามีกิจกรรมอะไรให้เราได้ทำบ้างอะคะค่ะกิจกรรมที่ทำตลอดระยะเวลา5 วัน 4 คืนที่นั่นก็เริ่มด้วยการฟังบรรยายก็คือจะมีทีมวิทยากรจากผู้เชี่ยวชาญในของแต่ละสาขาบรรยายเสร็จแล้วก็จะมีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็มีทั้งสันทนาการเข้าร่วมด้วยในการบรรยายในแต่ละหัวข้อนี่มีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจบ้างคะก็เน้นในเรื่องของกระบวนการสร้างสันติภาพว่าการสร้างสันติภาพเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็แนวทางที่ถูกต้องมันเป็นแบบไหนแล้วก็การจัดการความขัดแย้งเพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่มันค่อนข้างแตกต่างจะดีลยังไงให้มันสามารถอยู่ร่วมกันได้อารมณ์อร่อยกันให้ได้มากที่สุดใช่ค่ะแล้วทีนี้ค่ะขอถามสักนิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงได้คัดเลือกเราเนี่ยไปเข้าร่วมการประชุมในฟิลิปปินส์ในครั้งนี้อะค่ะสำหรับเรื่องการได้รับคัดเลือกเนี่ยสำหรับตัวเองนี่คิดว่าน่าจะเป็นมาจากการที่เรากรอกใบสมัครไปแล้วก็เขาคงเห็นความตั้งใจของเราในการอยากเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้แล้วก็โดยพื้นฐานเป็นเยาวชนจากพื้นที่ที่มีปัญหาจริงแล้วก็แบ็กกราวด์ของเราก็เรียนการทูตและการต่างประเทศคิดว่าน่าจะส่งเสริมกันได้
หลายทางค่ะงั้นก็แสดงว่าโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เขาเปิดโอกาสให้คนที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะกรอกใบสมัครเพื่อที่จะไปร่วมโครงการได้แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทางสถานเอกอัครราชทูตของสหรัฐเลือกที่จะเข้าไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการรักษาทางด้านของสันติภาพนะคะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นนั่นเองเอาละค่ะในด้านของการไปร่วมครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่ามาจากหลายประเทศถึง3ประเทศด้วยกันแล้วก็ไปต่างที่ต่างถิ่นในด้านของอุปสรรคในการที่จะเข้าไปเรียนรู้เนี่ยเรามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างเรื่องอุปสรรคนี้คิดว่าตัวเองโชคดีมากที่พื้นฐานแล้วเรียน IDIS ก็คือสถาบันการทูตมันเป็นเหมือนพื้นฐานให้เราอยู่แล้วว่าการอยู่ร่วมกันกับชาวต่างชาติแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและภาษาอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยก็คืออย่างที่บอกว่าคนมาจากหลายประเทศแล้วก็ accent สำเนียงเขาก็ไม่เหมือนกันก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับนิดนึงแล้วก็เป็นเรื่องของอาหารเพราะว่าอาหารเนี้ยจะอาหารของฟิลิปปินส์กับอาหารไทยมันจะไม่ค่อยเหมือนรสชาติจะแตกต่างกันใช่ค่ะแตกต่างกันค่อนข้างจะมากแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าได้เรียนรู้วัฒนธรรมเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยใช่แล้วทีนี้พอตอนที่เราเข้าไปประชุมร่วมอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆของเราเนี่ยเขามีการแสดงความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวการดูเกี่ยวกับความไม่สงบทางบ้านเราบ้างอ๋อค่ะก็คือที่ไปประชุมเนี่ยทางวิทยากรก็จะถามว่าใครเคยมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับสันติภาพไหมหรืออยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาไหมก็สำหรับของประเทศไทยคือตัวเดียเองคือมาจากนราธิวาสก็ได้เล่าว่ามีเหตุการณ์อะไรยังไงซึ่งมันก็จะไปคล้ายๆของถ้าเกิดจากฟิลิปปินส์ก็จะเป็นโซนของมินดาเนาที่มีปัญหาเกี่ยวกับแบ่งแยกดินแดงก็แชร์ความรู้ไปค่ะแล้วความแตกต่างของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของบ้านเรากับบ้านเขานี่มันต่างกันยังไงบ้างค่อนข้างจะต่างอย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าทางปัญหาของที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไรทำไมถึงต้องทำอย่างนี้แต่ว่าของภาคใต้เรายังเหมือนประมาณว่ายังไม่รู้สาเหตุใช่ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงคือมันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่ต้องค่อยๆแก้ค่ะแล้วแน่นอนก็ต้องใช้ทางด้านของความสันติแล้วก็ความขันติเข้าร่วมด้วยนะใช่ค่ะนะคะเพราะว่ามันต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องให้มีการกระทบกระทั่งหรือว่าการล้มตายหรือว่าการเจ็บเนี่ยให้มันน้อยที่สุดด้วยและในการที่เราไปเข้าร่วมตรงนี้ค่ะอยากจะถามน้องโซเดียค่ะว่ามีใครคะที่คอยสนับสนุนเราบ้างคือที่ไปครั้งนี้ใช่ไหมคะก็นอกจากสปอนเซอร์ใหญ่คือสถานทูตสหรัฐก็ยังมีกลุ่มลูกเหรียญที่เป็นกลุ่มที่ดูแลเยาวชนเกี่ยวกับภาคใต้ตรงนี้ค่ะมีพี่เลี้ยงไปแล้วก็มีจากอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสถาบันก็มาถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ให้คำแนะนำไปค่ะค่ะถ้าหากว่าเรากลับไปแล้วก็สามารถที่จะไปลงพื้นที่ในการบูรณาการในเรื่องของความเป็นสันติภาพในพื้นที่เราคิดว่าเราจะสามารถที่จะใช้ประโยชน์อะไรจากการเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อที่จะพัฒนาหรือว่าบูรณาการต่อไปได้คิดว่านำไปประยุกต์ได้จริงเพราะว่าอันนี้ตรงเลยเพราะว่าหลังจากจบโครงการทางรัฐบาลอเมริกาก็คือสถานทูตก็ให้ทุนสนับสนุนมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาต่อยอดโครงการว่าให้ไปคิดเอาว่าจะทำอะไรต่อยอดจากโครงการนี้คือในเรื่องของหัวข้อเกี่ยวกับสันติภาพค่ะตอนนี้นี่คิดแล้วเรียบร้อยหรือยังคิดแล้วค่ะก็คือทีมเราของประเทศไทยเนี่ยค่ะวางแผนว่าจะทำค่ายผู้นำเยาวชนเพื่อสันติภาพเพื่อต่อยอดจากโครงการคือคิดว่าเพราะว่ามีพื้นฐานความคิดว่าพวกเราโชคดีที่ได้รับโอกาสนั้นเราก็อยากจะแบบแชร์ประสบการณ์และโอกาสให้คนอื่นต่อไปแล้วทีมประเทศไทยนี่มีกี่คนนะคะ10 คนค่ะ10 คนก็คือมาจากมี3ประเทศใช่ไหมคะประเทศละ10 คนใช่ค่ะแล้วก็แต่ละคนที่มาก็อาจจะแตกต่างกันไปแล้วก็มาฟอร์มทีมกันใหม่ค่ะคราวนี้เนี่ยขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของการเรียนกันบ้างค่ะกับทางด้านของสถาบันการทูตและการต่างประเทศมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะอยากจะทราบว่าการเรียนแล้วก็การสอนของสถาบันแห่งนี้เนี่ยเขามีการเรียนการสอนในรูปแบบไหนค่ะ ในเรื่องของการเรียนการสอนที่นี่ก็คือต้องบอกว่าอาจารย์นี้คุณภาพจริงๆค่ะเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของแต่ละหัวข้อโดยตรงอย่างเช่นก็จะมี international politics เรียนเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็
กฎหมายซึ่งการสถาบันการทูตและการต่างประเทศนี้จะบอกว่าคือเรียนแล้วจบไปไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปเป็นทูตอย่างเดียวคือสามารถไปประยุกต์ใช้ในไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจหรืออะไรได้ทั้งหมดนะคะก็สามารถที่จะดำเนินในด้านของการทำงานในรูปแบบแตกสาขาไปได้และอย่างนี้สมมติว่าเราจะต้องเตรียมการพร้อมในการเรียนปริญญาโทในสถาบันนี้เราควรที่จะจบจากคณะอะไรถึงจะเหมาะกว่าจริงๆแล้วเพื่อนในชั้นเรียนตอนนี้ค่ะมีหลากหลายมากบางคนเนี่ยค่ะจบแพทย์แผนไทยก็มีค่ะเพราะว่าเขาอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการทูตและการต่างประเทศค่ะจริงๆแล้วไม่จำเป็นว่าต้องจบสายรัฐศาสตร์หรืออะไรโดยตรงมาแต่อาศัยความตั้งใจแล้วก็อาจจะเน้นในเรื่องภาษานิดนึงเพื่อที่จะใช้ในห้องเรียนได้สะดวกเพราะมันเป็นหลักสูตรนานาชาตินะคะก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนหรือว่าคณะไหนก็สามารถที่จะมาเรียนเหมือนน้องโซเดียได้เหมือนกันนะคะและสุดท้ายนี้ค่ะก็อยากให้น้องโซเดียนะคะฝากข้อคิดดีๆนะคะให้กับน้องๆในมหาวิทยาลัยรังสิตสักนิดนึงค่ะอ๋อค่ะก็อยากจะฝากบอกน้องๆว่าโอกาสในแต่ละอย่างของชีวิตเราเนี่ยค่ะก็คือบางทีโอกาสไม่ได้มาหาเราคือบางทีเราก็ต้องขวนขวายหาโอกาสเพื่อที่จะเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้กับตัวเองเหมือนพี่เนี่ยคือพยายามจะค้นหาว่ามีทุนอะไรไปไหนแล้วก็เราก็เขียนใบสมัครไปแล้วก็เราอาจจะได้รับประสบการณ์แล้วก็มีคอนเนคชั่นเพื่อนต่างชาติอะไรเยอะๆซึ่งเปิดโลกทัศน์แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์ต่อยอดดีๆให้กับชีวิตต่อไปได้ค่ะจริงๆเราก็อย่าเพิ่งรอโอกาสอยู่กับที่ถ้าเราเห็นแสงแล้วเนี่ยเราก็ก้าวก็ไปหาได้เลยนะคะแล้วก็วิ่งเข้าไปใช่แล้วค่ะแล้วก็ต้องนะคะเอาใจช่วยให้โครงการที่เราจะไปช่วยเด็กๆนะคะเพื่อที่จะสร้างสรรค์ในด้านของความสันติภาพที่เราได้รับทุนมาจากสถานทูตอเมริกาเนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เรียกว่านะคะได้รับเสียงชื่นชมนะคะจากนานาชาติด้วยขอบคุณนะคะสวัสดีขอบคุณค่ะค่ะและในช่วงสุดท้ายของเรานะคะก็จะมีนะคะเรื่องราวค่ะสารพันความรู้เกี่ยวกับไลน์ค่ะแต่จะเป็นยังไงนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามชมกันค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะในช่วงของสารพันความรู้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ออยพูดไปเมื่อกี้ว่าจะมีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับไลน์ซึ่งเราเนี่ยก็ใช้กันอยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะก็หลายๆคนเนี่ยก็ถือว่าติดมากนะคะเพราะว่าเป็นความสะดวกสบายในการสื่อสารแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเวลาที่เราจะโทรคุยกันหรือว่าจะโทรข้ามต่างประเทศมีการเห็นหน้ากันได้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะเรื่องราวของไลน์นะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันค่ะสารพันความรู้วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับไลน์ค่ะไลน์ถือกำเนิดมาตั้งแต่ช่วงปี 2011 เริ่มจากเหตุการณ์สึนามิที่ทำให้ระบบการสื่อสารประเภทวอยล่มจนติดต่อกันไม่ได้ทางทีมงาน Never 100 ชีวิตระดมกำลังสร้างช่องทางสื่อสารผ่าน Data ซึ่งตอนนั้นยังใช้ได้ดีอยู่เพื่อติดต่อและให้กำลังใจกันในที่สุดไลน์ก็ถือกำเนิดขึ้นในเวลา 2 เดือนเมื่อแอป LINE ถูกพัฒนาขึ้นจากส่วนที่ทำงานอยู่ในญี่ปุ่นจึงมีส่วนผสมของความน่ารักแบบญี่ปุ่นเป็นจุดขายการส่งออกดังวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมาทั่วเอเชียอยู่แล้วทำให้การออกแบบคาแรคเตอร์ของ LINE เข้าถึงคนไทยได้ไม่ยากเมื่อเริ่มมีประเทศอื่นเข้ามาโหลดแอปตัวนี้และแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วชนิดที่เรียกว่าหยุดไม่อยู่เมื่อ Never เห็นโอกาสนี้จึงคว้ามันมาทำธุรกิจจริงจังและเติบโตอย่างก้าวกระโดดจนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่าทำออกมาได้จังหวะพอดีและผลงานก็มีคุณภาพที่ดีพอจะทำให้คนอยากใช้เกิดเป็นไวรัลพลัดกระพือคนเล่นกันมากขึ้นเรื่อยๆและติดงอมแงมแนวทางของไลน์คือศิลปะและภาพลักษณ์ไลน์ค่อนข้างเรื่องมากกับการรับสติกเกอร์มาลงทั้งที่ค่อนข้างโด่งดังขนาดนี้แล้วนั่นก็เพราะไลน์ค่อนข้างเรื่องมากกับ Image ที่จะออกมาสู่สายตาของผู้ใช้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องไม่ใช่จะทำสติกเกอร์ส่งไปเพื่อเอาเงินแต่ทำให้สติกเกอร์นั้นมีคุณค่าเพียงพอด้วยเพราะถ้าหากทำให้ทุกอย่างเละไปตั้งแต่เริ่มอนาคตของ LINE ก็คงไม่มาถึงทุกวันนี้คงจะกลายเป็นแอปที่ไม่ดีที่อุดมไปด้วยสติกเกอร์ขยะ
และผู้ใช้รู้สึกว่ามันไม่มีค่าอะไรเลยและเลิกใช้ไปดีกว่าและนี่ก็คือเส้นทางที่ผู้ผลิตไลน์ดึงเอาความประณีตและศิลปะการ์ตูนแบบญี่ปุ่นออกมาใช้จนทำให้ทุกคนหลงรักและส่งผลให้อิมเมจของไลน์กลายเป็นแอปที่มีวารูได้นั่นเองไลน์นี่ก็ถือว่าเป็นโซเชียลมีเดียอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มีคนติดมากที่สุดเพราะว่าที่สำคัญก็คือมีสติกเกอร์ให้เราโหลดมากมายเลยทีเดียวใช่ค่ะแล้วก็ความปราณีตนะคะในการที่จะเลือกในด้านของลวดลายสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยโดนใจนะคะกับการใช้แอปพลิเคชันของ LINE นั่นเองค่ะเอาละค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วละค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้นะคะเพียงเข้าไปใน YouTube ค่ะและค้นหาชื่อรายการของเรานะคะกับรายการ Wisdom Station ค่ะหรือว่านะคะก็เข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจของเราได้นะคะก็เช่นเดียวกันค่ะเซิร์ชคำว่า Wisdom Station นะคะเท่านั้นเองไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะวันนี้เวลาของเรา2คนและทีมงานหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ